มาเบิ่งหิมะตกจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายตาใหญ่ได้คลิปหิมะตกปล่อยๆมาฝากจ้าคือทอดพี่น้องคือเก่านั่นแหละมาเบิ่งกันค่ะว่ามันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นสิหนาวด้วยจ้ะตกปล่อยๆซ้ำนี่อากาศข้างนอกตอนนี้ประมาณ-13จ้ะลอยลงมาคือปุยนูนนี่แหละพี่น้องค่ะเป็นปุยลงมาก็ได้อารมณ์คือกันเป็นฟิลธรรมชาติที่ดีมากเลยคุณหอดพี่น้องคือเก่าเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะลุ้นสิได้เฮ็ดคลิปยาวๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อขอให้พี่น้องทุกท่านสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า